การปฏิบัตินะจิตจะต้องมีเครื่องอยู่ถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่จิตจะร่อนเร่ไปไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในขั้นไหนก็ต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่อย่าว่าแต่พวกเราเลยกระทั่งพระอรหันต์ท่านก็ยังมีการเจริญสติปัฏฐานเป็นเครื่องอยู่ใช้กายเวทนาจิตธรรมใจมีบ้านอยู่แต่พวกเราต่างกับพระอรหันต์ตรงที่เรายังยึดถือกายใจนะขันธ์ห้าอยู่เราเจริญสติปัฏฐานเป็นเครื่องอยู่นะเพื่อให้เกิดปัญญารู้ถูกเข้าใจถูกเราปล่อยวางในขณะที่พระอรหันต์ท่านมีกายเวทนาจิตธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วจิตท่านพลากออกไปแยกออกไปจากขันธ์ไม่เกาะเกี่ยวมองเห็นขันธ์เป็นความว่างในขณะที่พวกเรามองเห็นขันธ์เป็นตัวเรานะปุถุชนเพราะฉะนั้นจะทิ้งการมีเครื่องอยู่ของจิตไม่ได้สังเกตตัวเองอยู่กับเครื่องอยู่ชนิดไหนแล้วสติเกิดบ่อยเอาอันนั้นแหละดีอย่างถ้าเราหายใจเข้าหายใจออกพุทโธอะไรเงี้ยแล้วสติเกิดบ่อยแล้วก็เอาอันนั้นแหละหรือเรารู้อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนแล้วสติเกิดบ่อยก็เอาอันนั้น บางคนบอกว่ารู้ลมหายใจมันละเอียดไปดูไม่ไหวก็ดูของที่หยาบขึ้นร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็หยาบหน่อยถ้าบางทีก็รู้สึกหยาบไปมีช่องโหว่เยอะอย่างขณะนั่งอยู่เนี่ยนั่ง5 นาทีใจลอยไป500 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่นั่งอยู่อันนั้นใจมันลืมเครื่องอยู่บางคนก็ไม่ชอบที่จะรู้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่บอกทำแล้วมันเคลิ้มง่ายบางคนก็ไม่ชอบรู้อิริยาบถสี่มันหยาบไปนานๆจะเปลี่ยนอิริยาบถทีนะก่อนจะเปลี่ยนอิริยาบถนะจิตหนีไปเยอะแยะเลยเป็นร้อยครั้งมันหยาบไปบางคนก็เลยมาใช้การรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งร่างกายเคลื่อนไหวอย่างเรานั่งอยู่อย่างนี้ร่างกายมันก็เคลื่อนไหวมันไม่ได้นั่งเฉยๆมันนั่งแล้วมันก็หายใจเข้าหายใจออกของมันไปเรื่อยๆนะรู้การหายใจก็ได้รู้การขยับของท้องก็ได้แต่ไม่ได้ไปเพ่งลมหายใจไม่ได้ไปเพ่งท้องนะแค่รู้เป็นเครื่องอยู่ไม่ใช่เป็นคุกขังจิตถ้าไปเพ่งก็คือกลายเป็นคุกแล้วไม่ใช่เครื่องอยู่แล้วให้จิตมันมีที่อยู่ไว้แล้วเวลาหลงมันจะหลงไม่ยาวเลือกเครื่องอยู่ที่พอเหมาะพอดีที่เราจะทำได้อย่างเรารู้อิริยาบถเนี่ยหยาบหลวงพ่อไม่ชอบนะหลวงพ่อเป็นคนใจร้อนมานั่งดูนานๆไม่ชอบนะไม่ชอบรู้ลมหายใจหรือรู้ร่างกายขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไรรู้สึกนั่งเฉยๆร่างกายก็เคลื่อนไหวนะหายใจร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออกหายใจเข้านะร่างกายก็พองขึ้นหายใจออกร่างกายก็ยุบลงนะไม่ได้ไปเพ่งลมไม่ได้ไปเพ่งท้องแค่รู้สึกว่าร่างกายมันหายใจแค่รู้สึกว่าร่างกายมันพองมันยุบบางท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังนะหลวงพ่อพุธเนี่ยเครื่องอยู่ของท่านพิเศษไม่ค่อยมีใครท
ท่านดูหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปทั้งวันบอกกลางคืนเวลานอนอยู่นะก็นอนดูหัวใจมันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปนะใช้การเต้นของหัวใจเป็นเครื่องอยู่นะอันนี้เป็นไม่ค่อยมีนะมีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีคนใช้อย่างเนี้ยอย่างวันๆเราวุ่นวายเยอะๆนะเราเคยใช้หัวใจเป็นเครื่องอยู่นะพอความรู้สึกเราเปลี่ยนนะจังหวะการเต้นของหัวใจจะเปลี่ยนไปด้วยนี่เราใช้หัวใจเป็นเครื่องอยู่ชำนาญพอจังหวะการเต้นของหัวใจเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยสติเกิดเลยนะอย่างเราดูหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บแต่ธรรมดาเต้นช้าๆนะไปเห็นสาวงามนะใจเต้นตูมตามให้มันนะจังหวะหายใจจังหวะของหัวใจมันเปลี่ยนรู้อย่างนี้ก็ได้สติมันก็เกิดรู้ทันขึ้นมาแล้วเฮ้ยนี่หลงนะเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะแล้วถ้าเครื่องอยู่เราก็ต้องรู้นะเครื่องอยู่บางอันเนี่ยใช้ทำสมถะได้บางอันทำวิปัสสนาได้ด้วยนะบางอันเป็นสมถะอย่างเดียวนะอย่างถ้าเราเพ่งร่างกายนะขยับไปอย่างนี้คอยรู้นะมันก็จะค่อนข้างจะไปทางสมถะหรือการพิจารณาร่างกายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างไปทางสมถะแต่ถ้ารู้วิธีนะก็จะพลิกขึ้นมาเป็นวิปัสสนาได้เหมือนกันในตำรานะเขาจะสอนว่าในอานาปานสตินะใช้ทำสมถะก็ได้ใช้ทำวิปัสสนาก็ได้นะถ้าดูปฏิกูลดูอสุภะของร่างกายนะใช้ทำสมถะนะก็จะแยกแยะไปนะอย่างกายคตาสตินะใช้ทำสมถะก็ได้นะทำวิปัสสนาไปถึงฌานสี่ก็ยังได้เท่ากับอานาปานสติ แต่เราไม่ต้องโลภมากว่าเครื่องอยู่อันนี้ทำแล้วดีอย่างโน้นอย่างนี้ดีกว่าอันโน้นอันนี้มันดีกว่าสำหรับบางคนแต่มันดีสำหรับเราหรือเปล่าไม่รู้เครื่องอยู่ที่ดีสำหรับเราก็คือทำไปแล้วเกิดสติทำไปแล้วมีสติก็ใช้ได้แล้วอย่างท่องพุทโธพุทโธไปอย่างเงี้ยพุทโธไปเรื่อยๆจิตสงบพุทโธเป็นเครื่องอยู่สำหรับการทำสมถะเพราะพุทโธเป็นความคิดนะความคิดไม่ใช่อารมณ์บัญญัติไม่ใช่จะทำวิปัสสนาความคิดเป็นอารมณ์บัญญัติไม่ใช่อารมณ์ปรมัตถ์นะก็ไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะตำราบอกอย่างนี้แต่ถ้าเราภาวนาชำนาญนะเราพุทโธพุทโธเนี่ยแล้วแทนที่จะให้จิตน้อมไปนิ่งอยู่กับพุทโธเป็นสมถะเราพุทโธแล้วเราคอยรู้ทันจิตตัวเองพุทโธพุทโธพุทโธจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนะพุทโธจิตสงบรู้ว่าสงบเนี่ยท่องพุทโธนะถ้าท่องไปเรื่อยๆนะได้สมถะแต่ท่องพุทโธแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองสงบก็รู้ฟุ้งซ่านก็รู้ขึ้นวิปัสสนาได้นะแต่ไม่ได้ทำวิปัสสนาเพราะท่องพุทโธทำวิปัสสนาเพราะเห็นจิตใจของตัวเองฟุ้งซ่านก็รู้สงบก็รู้นั่นขึ้นจิตตานุปัสสนาไปเลยโดยอาศัยพุทโธเป็นฐานเป็นเหยื่อล่อจิตไว้ก่อนเนี่ยลีลาอาการของการภาวนานะมันสนุกนะหลวงพ่อนะมันเลยมีฉันทะพึงพอใจที่จะได้เรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองโดยเฉพาะการเรียนรู้จิตใจนะรู้สึกสนุกมันทำอะไรได้พิสดารเหลือเกินกรรมฐานแต่ละอย่างนะเบื้องต้นเอาอย่างเดียวก่อนถ้าเราทำกรรมฐานชนิดไหนแล้วจิตสงบเมื่อเราต้องการความสงบเราก็ทำกรรมฐานนั้นนะอย่างถ้าเป็นหลวงพ่อจะทำความสงบหลวงพ่อก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปสบายถ้าสบายทำไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลายจิตก็สงบแต่ถ้าทำหายใจเข้าพุทออกโทแล้วก็หวังว่าจะสงบ
ใจเต็มไปด้วยความโลภไม่มีความสุขนะใจจะไม่สงบเนี่ยมันมีทริคมีหลักแทรกอยู่นะมีกลอุบายแทรกอยู่ในการปฏิบัติถ้าเราฝึกจะชำนิชำนาญนะเรานึกอยากทำสมถะเมื่อไหร่เราก็ทำได้นะแล้วไม่ใช่จะทำได้ด้วยการหายใจอย่างเดียวนะจะทำอะไรมันก็ดูเป็นสมถะไปได้หมดเลยอย่างเห็นคนเยอะๆอย่างเงี้ยนะวางจิตนิดหนึ่งนะวางจิตให้ถูกอ่ะเห็นโลกทั้งโลกว่างจิตเข้าไปสู่สุญญตาวิโมกข์นะสุญญตาสมาบัติเห็นทุกอย่างว่างนะอันนี้เป็นสมถะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแรกๆนะมันก็รู้สึกโอ้ยทำสมถะยากทำวิปัสสนาก็ยากก็เลือกอารมณ์อันหนึ่งที่ถนัดก่อนพอเราทำสมถะอันหนึ่งได้แล้วนะต่อไปพอเราจับเคล็ดของสมถะได้เราจะรู้เลยว่าที่เราจิตสงบนะไม่ใช่เพราะว่าหายใจอย่างนี้บริกรรมอย่างนี้จิตสงบได้เพราะจิตมันไม่หิวอารมณ์ไม่แสบสายตะครุบอารมณ์โน้นอารมณ์นี้นะถ้ามันอยู่ในอารมณ์เดียวที่มันพอใจจิตมันก็สงบเนี่ยพอเราจับหลักได้นะว่ามันอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขจิตก็สงบนะคราวนี้เราก็ดูสิอารมณ์ที่ทำให้จิตใจเรามีความสุขมีเยอะแยะไปหมดเลยนะอย่างหลวงพ่อตอนเด็กๆบ้านอยู่ริมคลองนะคลององอ่างตอนเย็นๆนะชอบไปนั่งที่ริมคลองนะแดดร่มลงไปไม่ร้อนลมพัดเห็นน้ำมันพลิ้ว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 เป็นระลอกเล็กๆมองดูที่ระลอกเล็กๆนะใจมีความสุขนะในส่วนก็เห็นมันเป็นแสงปั๊บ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 ไปนะจะค่อยๆจิตสงบลงไปเห็นไหมเริ่มมาจากรู้ลมหายใจนะแล้วมาดูน้ำมันก็ใช้ได้เหมือนกันมาดูไฟจุดเทียนแล้วลองดูซินะดูไปแต่จับหลักถูกไม่บังคับให้จิตสงบดูไปอย่างมีความสุขรู้เนื้อรู้ตัวจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้ไม่ได้ทำเพื่อความสงบนะนึกถึงไฟทีแรกก็ต้องลืมตาดูนะในส่วนจิตมันจำภาพไฟได้ก็ไม่ต้องลืมตาดูหลับตามันก็เหมือนลืมตาแล้วต่อไปนะแสงไฟที่พลิ้วไปพลิ้วมามันหายไปกลายเป็นแสงสว่างขึ้นมาอย่างเงี้ยใจเราก็มีปีติมีความสุขนะมีความเป็นหนึ่งมีสมาธิขึ้นมาเห็นไหมการทำสมถะนะมีวิธีมีอุบายวิธีนับไม่ถ้วนในตำราพูดถึงกรรมฐาน40อย่างอันนั้นพูดไว้เป็นตัวอย่างในทางปฏิบัติจริงมีนับไม่ถ้วนอารมณ์อะไรก็ได้นะเป็นอารมณ์บัญญัติคือเรื่องราวที่คิดก็ได้เป็นอารมณ์รูปธรรมก็ได้นามธรรมก็ได้แล้วถ้าเป็นพระอริยบุคคลนะก็ใช้นิพพานเป็นอารมณ์ของการทำสมถะก็ได้นะไม่เหมือนวิปัสสนานะใช้อารมณ์รูปธรรมนามธรรมจะไปใช้อารมณ์บัญญัติจะไปใช้อารมณ์นิพพานทำวิปัสสนาไม่ได้นะไม่ใช่หน้าที่ที่ควรทำได้นะนี่ถ้าเรารู้หลักนะถ้าเราต้องการให้จิตสงบเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ไปแกล้งทำจิตให้มีความสุขไม่ใช่ไปบังคับให้จิตสงบนะอันนั้นจิตจะไม่สงบหรอกงั้นเราไปสังเกตตัวเองนะเราอยู่กับกรรมฐานยังไงแล้วจิตเรามีความสุขไม่วอกแวกไปที่อื่นนะอย่างบางคนชอบจัดดอกไม้นะเป็นคนชอบดอกไม้มากเลยแทนที่จะดูดอกไม้แล้วก็เพลินไปนะคิดโน่นคิดนี่ตรงนี้ต้องเติมอีกดอกหนึ่งตรงนี้ต้องเอาใบไม้มาแซมอะไรอย่างนี้ฟุ้งซ่านถ้าเราจัดแจกันดอกไม้ไว้สวยดีแล้วพึงพอใจนะเอามาไหว้พระแล้วเราก็นั่งดูมีความสุขที่เห็นดอกไม้สวยงามนะใจก็ค่อยๆสังเกตนะเวลามันวอกแวกลืมดอกไม้ไปนะหลงไปละมาดูดอกไม้ต่ออะไรเงี้ยใจก็สงบนะ
ก็ทำสมถะได้เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้อย่างเมื่ออาทิตย์ก่อนเล่าเรื่องพระองค์หนึ่งดูดอกบัวแดงดูดอกบัวสวยใจท่านชอบนะท่านก็ดูด้วยความอิ่มอกอิ่มใจดูไปนะจิตก็รวมได้สมถะแล้วต่อมาเห็นดอกบัวนี้เหี่ยวแห้งลงไปนะจิตท่านก็ขึ้นวิปัสสนาเลยเนี่ยรูปที่สวยงามนี้ไม่เที่ยงเกิดแล้วดับเนี่ยขึ้นวิปัสสนานะลองไปดูตัวเองนะดูตัวเองอยู่กับอารมณ์อะไรแล้วมีความสุขเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นแหละแต่อารมณ์นั้นต้องไม่กระตุ้นให้กิเลสรุนแรงนะอย่างดูโซเชียลทั้งวันเลยแล้วบอกมีความสุขเนี่ยใช้ไม่ได้ใจมันกระเพื่อมแกว่งไปแกว่งมาในวัดเนี่ยหลวงพ่อมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะไม่ให้พระเล่นโซเชียลนะพระไม่ให้เล่นนะมือถือยังไม่อยากให้ใช้เลยแต่ว่าห้ามยากแต่ละคนเขาก็มีอะไรเงี้ยอ้างบอกไว้เผื่อโยมโทรมาถามโยมแม่โยมพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ให้เล่นเน็ตไม่ให้เล่นเน็ตพระเล่นเน็ตนะก็หายนะอย่างรวดเร็วเลยมันจะเกิดความคันในหัวใจนะเห็นคนเขาแชร์เรื่องโน้นโพสต์เรื่องนี้นะใจมันคันเดี๋ยวก็ไปแชร์บ้างนะไปเอาข้อมูลเข้าไปในอินเทอร์เน็ตอย่างไปซื้อกำไร100,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะไม่อวดอ่ะนั่นเพราะไร้เดียงสามากเลยหรือเดินธุดงค์เดี๋ยวนี้พระเดินธุดงค์เดินไปเรื่อยๆตามถนนหนทางตามท้องไร่ท้องนาเดินไปไล่สดไปอุบาทนะไม่มีทางเจริญเลยหลวงพ่อเลยไม่ให้พระเล่นอินเทอร์เน็ตหรอกใจมันฟุ้งเพราะงั้นอารมณ์กรรมฐานนะที่จิตเราชอบมันจะต้องเป็นอารมณ์ที่ไม่กระตุ้นให้กิเลสรุนแรงขึ้นมาเล่นเน็ตนี้บอกชอบอันนี้ไม่ได้มันทำให้กิเลสแรงต้องเอากรรมฐานที่ไม่กระตุ้นกิเลสในตำราเขาก็ยกตัวอย่างมาให้40 อย่างนะแล้วเราก็พลิกแพลงเอาได้ไม่ใช่ทำไม่ได้อย่างในตำรานะพูดถึงกสิณน้ำเนี่ยวิธีทำกสิณน้ำนะเอาบาตรมาหรือเอาฝาบาตรมาใส่น้ำแล้วก็นั่งดูน้ำมันจะไหวเล็กๆนะเวลาลมมันพัดอะไรนั้นไหวนิดๆก็บริกรรมไปอาโปอาโปเราไม่ต้องอาโปก็ได้เราบริกรรมน้ำไปเลยก็ได้หรือจะไม่บริกรรมเลยก็ได้แต่ใจส่วนมากจะวอกแวกมันก็ต้องหาอะไรมาบริกรรมจะบริกรรมน้ำไปนี่พอเราทำตรงนี้ชำนาญนะต่อไปเราเห็นน้ำในคลองอ่ะใจมันก็เกิดทำกสิณขึ้นมาได้นะพอมันทำอันหนึ่งเป็นแล้วการจะทำขยายออกไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยหรือเราดูไฟจุดเทียนมาเล่มหนึ่งนั่งดูลืมตาหลับตาไปเรื่อยๆนะต่อไปเราไปเห็นพระจันทร์ทำกสิณได้แล้วจิตรวมเห็นเป็นดวงสว่างบางคนเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจิตก็ทำกสิณเอาพระอาทิตย์มาทำกสิณเวลาดูพระอาทิตย์นะทำกสิณได้หลายอย่างแต่อย่าไปดูตอนแสงแรงๆนะเดี๋ยวตาบอดเอาตอนขึ้นใหม่ๆหรือตอนจะตกนะทำกสิณอะไรได้บ้างกสิณแสงก็ได้กสิณสีก็ได้สีแดงๆอะไรเงี้ยนะดูไปนะนึกถึงว่ามันเป็นดวงไฟนะทำเป็นกสิณไฟอะไรเงี้ยเห็นไหมมันอยู่ตรงไหนมันก็มีอุปกรณ์ที่จะเอามาภาวนาได้เยอะแยะไปหมดนะหรือเราเดินอยู่เห็นลมพัดต้นไม้ไหวอะไรนะกำหนดรู้ลงไปที่ลมนะใจก็สงบนะ
บางคนไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ลมพัดใบไม้ไหวอะไรเงี้ยสบายใจนะก็รู้สึกลมพัดมากระทบร่างกายนะเป็นระยะนะใจรวมนะพวกนี้เล่นกสิณลมนะกสิณลมเพราะงั้นธรรมะจริงๆนะมันอยู่รอบตัวเราไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่พระหรอกถ้าเรารู้หลักของการปฏิบัติแล้วอยู่ตรงไหนมันก็ทำได้เดินไปเห็นหมาถูกรถชนตายก็พิจารณาเนี่ยชีวิตไม่แน่นอนมีความตายเป็นมรณสตินะก็ได้สมาธิเห็นไหมได้สมาธิงั้นถ้าเราเข้าใจหลักของการปฏิบัตินะเราจะสามารถเอาสิ่งรอบตัวเรามาเป็นอุปกรณ์ของการปฏิบัติได้ทั้งนั้นเลยเยอะแยะไปหมดเลยนับไม่ถ้วนเห็นอะไรมันก็เห็นไตรลักษณ์เมื่อก่อนหลวงพ่ออ่านพระสูตรอันหนึ่งหลวงพ่อไม่เข้าใจพระพุทธเจ้าท่านถามพวกพระว่าวันหนึ่งคิดถึงความตายกี่ครั้งบางองค์ก็บอก1 ครั้งตอนก่อนจะนอนพิจารณาบางองค์10 ครั้ง20 ครั้งพระอานนท์บอกท่านเห็นตั้ง100 ครั้งนะเรื่องความตายในแต่ละวันพระพุทธเจ้าบอกประมาทมากเลยเห็นตั้ง100 ครั้งยังประมาทเลยนะท่านบอกท่านเห็นอยู่ทุกขณะจิตอ่ะตอนนั้นหลวงพ่อไม่เข้าใจเห็นยังไงว่าทุกขณะจิตไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเหรอที่จริงคือไม่ว่าเห็นอะไรลงไปนะมันก็เห็นความตายแทรกอยู่ในสิ่งนั้นทั้งหมดหรอกเห็นต้นไม้ในต้นไม้ก็มีความตายแทรกอยู่เห็นภูเขาเห็นไหมภูเขายังมีความตายแทรกอยู่เลยภูเขาสวยๆลูกใหญ่ๆนะฝนมาก็ค่อยๆช้าภูเขาก็ละลายลงมาบางทีละลายมากก็ถล่มลงมาอะไรเงี้ยมันก็ตายให้ดูได้นะทีแรกก็ตายทีละเล็กทีละน้อยนะอยู่ใต้ถุนศาลาเนี้ยถึงช่วงหนึ่งพระก็ต้องเข้าไปกวาดเอาทรายออกไปนะแล้วฝนมันก็มาอีกทรายมันก็ค่อยๆไหลเข้ามาอีกศาลาที่สะอาดเนี่ยมันก็ตายไปกลายเป็นศาลาไม่สะอาดมีทรายอยู่ข้างล่างอีกแล้วเนี่ยทุกอย่างนะมันสอนไตรลักษณ์ทั้งสิ้นเลยนะงั้นที่พระเจ้าบอกท่านเห็นอยู่ทุกลมทุกขณะจิตนั้นเรื่องจริงเลยนะสติปัญญาของท่านสูงเห็นอย่างนั้นแต่อย่างสาวกเรานะมันคุณภาพไม่ได้ขนาดนั้นนะเราก็เห็นไตรลักษณ์เป็นช่วงๆจิตก็พลิกเข้าไปพักสงบไม่เดินปัญญาเป็นช่วงๆนะกระทั่งครูบาอาจารย์ที่ท่านภาวนาดีแล้วนะถึงเวลาแล้วท่านก็ไม่ได้บันเดินปัญญาเห็นวิปัสสนาเห็นทุกอย่างเกิดดับตลอดเวลานะถึงเวลาท่านก็ทำสมาธินะทำสมาธิวิธีทำของท่านชำนิชำนาญแล้วนี่ไม่เห็นต้องนั่งหลับตาเลยลืมตาอยู่อย่างเงี้ยนะมองลงไปนะเห็นแต่ความว่างนะจิตอยู่ในสุญญตาสมาบัติแล้วนะมองโลกทั้งโลกผู้คนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยว่างแต่ถ้าจะออกมาสั่งสอนมาเจริญปัญญานะก็ว่างนะออกมากระทบข้างนอกนี้เห็นอะไรเห็นแต่ความปรุงแต่งไม่ใช่เห็นคนนะไม่ใช่เห็นคนเห็นสัตว์เห็นแมวเห็นหมาไม่ใช่ถอยออกมาเห็นแต่ความปรุงแต่งนะเห็นแต่รูปแต่ธรรมนามธรรมเห็นแต่ทุกข์นะเห็นแต่ความปรุงแต่งเนี่ยท่านก็ไม่ได้ว่าทรงสมาบัติอยู่ตลอดเวลาออกมาเวลาจะต้องใช้ขันทำงานเวลาเทศเนี่ยต้องใช้ขันทำงานออกมาแล้วเห็นอะไรเห็นทุกข์หรือเห็นความปรุงแต่งความปรุงแต่งก็ทุกข์ทั้งหมดแหละนะงั้นเราฝึกนะฝึกตัวเองเข้าพยายามเบื้องต้นดูตัวเองว่าเหมาะควรกับเครื่องอยู่ชนิดไหนอยู่แล้วสบายใจก็อยู่กับตัวนี้บ่อยๆใจมันจะสงบแล้วมันจะค่อยๆมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วอาศัยพอใจมันสงบนะก็อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมันจะตั้งมั่น
เวลาสงบเนี่ยเราน้อมจิตไปอยู่ที่อารมณ์ที่มีความสุขเวลาที่จะอัปเกรดสมาธิขึ้นสู่ความตั้งมั่นเนี่ยย้อนกลับมาสังเกตที่จิตแต่อย่าไปเพ่งจิตนะอย่างเรารู้ลมหายใจนะจิตสงบสบายอยู่กับลมเนี่ยแล้วเวลาเราจะอัปเกรดขึ้นมานะเราก็เห็นว่าลมหายใจเป็นของถูกรู้นะจิตใจเป็นคนรู้ลมหายใจเดี๋ยวมันก็รู้อยู่ห่างๆเดี๋ยวมันก็ไหลเข้าไปในลมหายใจเนี่ยหรือบางทีมันก็รู้ลมหายใจแล้วก็หลงไปที่อื่นไปรู้อย่างอื่นให้เรารู้ทันจิตใจตัวเองมันหลงมันไหลเข้าไปในลมหายใจรู้ทันมันหนีไปที่อื่นรู้ทันตรงที่รู้ทันจิตตนเองนั่นแหละสมาธิชนิดตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นถ้าไม่มีสมาธิชนิดตั้งมั่นไม่สามารถเจริญปัญญาได้จริงนะสมาธิสงบเอาไว้พักผ่อนทำให้จิตมีความสุขทำให้จิตมีเรี่ยวมีแรงทำให้จิตอยากภาวนาอีกนะอย่างเราภาวนาแล้วไม่เคยสงบไม่เคยสุขเลยนะมันก็เบื่อไม่อยากทำแต่ถ้าเราทำความสงบเป็นนะไม่รู้ชอบนะถึงเวลาก็ไม่อยากยุ่งกับคนอื่นนะอยากเข้าหาความสงบเนี่ยสงบมากไปก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ติดความสุขความสงบไปซะอีกนะนี่พอจิตสงบพอสมควรนะคลายการเพ่งการจ้องอารมณ์กรรมฐานนะคอยมาสังเกตจิตแทนนะย้ายพระเอกจากตัวอารมณ์มาเป็นตัวจิตนะหายใจไปแล้วจิตเกิดไหลเข้าไปในลมรู้ทันจิตนี้ไปคิดรู้ทันเนี้ยนะหรือเราเคลื่อนไหวอยู่เนี้ยที่จิตมันไหลลงไปเพ่งร่างกายนะมันเพ่งร่างกายเพ่งแล้วบางทีจิตก็ไหลไปคิดนะรู้อย่างนี้ตรงที่รู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมานะจิตจะตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเราก็จะเจริญปัญญาได้นะการเจริญปัญญาทำได้ทั้งหลายแบบแล้วแต่จริตนิสัยวาสนาบารมีที่เคยสะสมมาบางคนศึกษามาทางฌานเยอะนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ให้เลิกอย่างหลวงปู่ดุลนะเวลาเราเข้าไปเรียนด้วยนะใครเคยทำกรรมฐานอะไรเนี่ยท่านไม่ได้บอกให้เลิกนะแต่ท่านจะต่อยอดให้อย่างท่านรู้ว่าหลวงพ่อนะฝึกจิตจนเป็นผู้รู้อยู่มันมีความรู้อยู่โดยที่ไม่ต้องบังคับเลยไม่ต้องจงใจท่านสอนให้หลวงพ่อดูจิตใจไปเลยทีแรกเราก็คิดว่าต้องไปรักษาผู้รู้ท่านก็ว่าผิดก็ปล่อยให้จิตมันทำงานเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดพอเป็นผู้คิดแล้วก็เกิดเป็นผู้มีความสุขผู้มีความทุกข์ผู้เป็นมีกุศลผู้มีอกุศลตามหลังความคิดมาข้างนั้นนะหรือเห็นจิตมันไปทำงานทางตาหูจมูกลิ้นกายออกไปหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายก็รู้อีกสุดท้ายมันก็มีปัญญาเกิดขึ้นนะเห็นจิตทุกชนิดนั้นเกิดแล้วดับจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับจิตที่ไปดูรูปจิตที่ไปฟังเสียงจิตที่ดมกลิ่นจิตที่ลิ้มรสจิตที่รู้สัมผัสทางกายเกิดแล้วก็ดับจิตที่ตั้งมั่นเกิดแล้วก็ดับจิตที่ฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็ดับนะเห็นแต่จิตทุกชนิดนะเกิดดับเกิดดับไปนี่เราเดินปัญญาอย่างจริงจังแล้วนะจริงจังไม่ได้ทำแบบตั้งอกตั้งใจมากไปนะแต่จิตมันเห็นเองถ้าจงใจเห็นนะยังอ่อนนักต้องเห็นโดยไม่ได้จงใจแต่ก่อนจะถึงขั้นที่สามารถเห็นโดยไม่จงใจก็ต้องจงใจไปก่อนนะอย่างเบื้องต้นนะถ้าทำสมถะอย่างเงี้ยเราก็ต้องจงใจทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งไปก่อนนะแล้วต่อมาเรารู้ทันว่าจงใจโอ้ยมันบังคับตัวเองมากไปตึงไปนะค่อยคลายออกพอดีนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะรู้จับหลักได้นะปุ๊บเดียวสงบเลยเมื่อวานก็มีพระไปถูระเบียงกุฏิหลวงพ่อส่งกันบ้านนะว่าจิตเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่รวมความก็คือพอจิตเกิดสภาวะหนึ่ง
แล้วจิตมันไม่เป็นกลางนะมันก็จะปรุงแต่งไม่เลิกไม่มีแรงบอกเกิดความภาวะไม่มีแรงหมดเรี่ยวหมดแรงนะป้อแป้เลยพยายามฝืนยังไงมันก็ไม่ขึ้นหลวงพ่อบอกไม่ต้องไปฝืนมันหรอกจิตไม่มีกำลังรู้ว่าจิตไม่มีกำลังถ้ารู้ด้วยความเป็นกลางเมื่อไหร่นะจิตจะมีกำลังทันทีเลยสงบทันทีนะอันนี้ท้าพวกเราเลยนะลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยว่าจริงหรือไม่จริงจิตเราเป็นยังไงก็ได้รู้ไปอย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะถ้าใจเราเป็นกลางจริงรู้มันอย่างที่มันเป็นได้จริงๆนะจิตจะดีดตัวขึ้นมามีกำลังอย่างรวดเร็วเลยนะที่จิตไม่มีกำลังทันทีเกิดสภาวะที่เราไม่ชอบนะเราก็มัวแต่นั่งแก้โอ้ตอนนี้จิตไม่มีแรงทำยังไงจะมีแรงพยายามบิ้วตัวเองบิ้วยิ่งบิ้วมากก็ยิ่งใช้พลังมากจิตก็ยิ่งไม่มีแรงมากบอกไม่ต้องไปทำอะไรหรอกนะจิตไม่มีแรงรู้ว่าไม่มีแรงไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบดูที่ไม่ชอบนี่พอเห็นจิตที่ไม่ชอบปั๊บนะความไม่ชอบดับจิตเป็นกลางกับสภาวะที่ไม่มีแรงอ่ะจิตหยุดแป๊บเดียวนะกำลังมันก็เกิดทันทีเลยนะเนี่ยมันจริงๆนะถ้าฝึกจนชำนาญแล้วอะไรๆมันก็ง่ายไปหมดนะถ้ายังทำไม่เป็นนะอะไรก็ยากไปหมดนะกรรมฐานอะไรก็ยากไปหมดนะแต่ทุกคนที่เขาเคยง่ายอ่ะเขาผ่านความยากมาแล้วทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นอย่าท้อใจอดทนไว้ตั้งใจไปทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งไปนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่ว่าอยู่กับกรรมฐานอันนั้นที่มีความสุขอยู่ไปเรื่อยๆแล้วมันสงบเองนะหรือเราอยู่กับกรรมฐานอันนั้นแล้วจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันนะจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้นะนี่จิตผู้รู้เนี่ยถ้าเราไม่เคยทำความสงบมาเลยนะผู้รู้ไม่มีแรงเดี๋ยวก็หมดแรงเดี๋ยวก็กลายเป็นผู้หลงใหม่นะงั้นภาวนาอย่าใจร้อนนะถ้าจิตยังฟุ้งซ่านก็ทำให้มันสงบซะก่อนมันจะได้มีกำลังเมื่อมันมีกำลังแล้วก็อย่ากำลังโง่กำลังวัวกำลังควายอยู่แค่นั้นนะรู้จักเอากำลังมาใช้ประโยชน์จิตมีแรงแล้วนะวางอารมณ์กรรมฐานอันนั้นแล้วก็คอยรู้ชำเลืองรู้ทันจิตรู้อารมณ์กรรมฐานนั่นแหละแต่ไม่ได้ใส่ใจ100%แล้วนะคอยสังเกตจิตตัวเองอย่าสังเกตเยอะนะเดี๋ยวบอกว่าสังเกตเดี๋ยวก็มานั่งจ้องจิตอีกผิดอีกละงั้นทำกรรมฐานไปแล้วจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันเอาแค่นี้พอนะเราจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาพอได้จิตผู้รู้ขึ้นมางานถัดไปคือการเจริญปัญญาการเจริญปัญญาขั้นที่หนึ่งการแยกขันธ์นะแยกธาตุแยกขันธ์แยกรูปแยกนามถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้แล้วการแยกขันธ์นี้ง่ายมากเลยชิวๆง่ายๆนะใจเราเป็นผู้รู้ขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่ร่างกายถูกรู้ร่างกายไม่ใช่จิตจิตเป็นคนไปรู้ร่างกายเวลาเดินอยู่นะร่างกายที่เดินมันถูกรู้จิตเป็นคนรู้ว่าร่างกายเดินนะเนี่ยจะรู้แต่อย่าไปเพ่งตัวจิตนะก็แค่เห็นว่าจิตร่างกายมันถูกรู้เท่านั้นแค่นี้พอไม่ต้องหาว่าตัวผู้รู้อยู่ตรงไหนถ้าหาแล้วก็จะหลุดเข้าอารูปฌานไปเลยนะเนี่ยทำเรื่อยๆนะพอแยกขันธ์ได้แล้วกายกับจิตเนี่ยคนละอันกันเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายกับร่างกายก็คนละอันกันความสุขทุกข์ในร่างกายกับจิตก็คนละอันกันนะเวทนาทางใจความสุขความทุกข์ความเฉยๆทางใจกับร่างกายก็คนละอันกันกับเวทนาทางกายก็คนละอันกันกับจิตก็คนละอันกันอย่างจิตใจมีความสุขเราเห็นไม่ใช่เราสุขแต่มันมีความสุขเกิดขึ้นในใจนะเนี่ยมันแยกกันมันไม่ใช่เราสุขถ้าเมื่อไหร่ขันธ์มันมารวมกันนะมันจะเกิดการหมายรู้ผิดว่ามีตัวเราขึ้นมาแต่ถ้าขันธ์มันแยกออกไปนะแล้วใจเราตั้งมั่นจริงๆเราจะเห็นว่าขันธ์ทั้งหลายที่สติระลึกลงไปไม่มีเราไม่ใช่ตัวเราร่างกายไม่ใช่เราความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายสุขทุกข์เฉยๆทางใจไม่ใช่เรากุศลอกุศลที่เกิดทางใจก็ไม่ใช่เราโกรธขึ้นมาเนี่ยแต่เดิมเราโกรธนะพอ
อเราแยกขันธ์ได้เราเห็นว่าความโกรธกับใจมันคนละอันกันนะแยกออกจากกันแล้วความโกรธไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะจะเห็นอย่างนั้นไปเนี่ยเพราะงั้นมันการเจริญปัญญานะมันอยู่ที่เริ่มต้นจากการแยกขันธ์ให้ได้แยกธาตุแยกขันธ์ให้ได้นะพอแยกได้แล้วแต่ละธาตุแต่ละขันธ์รวมทั้งตัวจิตนะล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นั่นคือการเจริญปัญญาอย่างแท้จริงต้องทำนะต้องทำไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกการศึกษาธรรมะนะเบื้องต้นก็ต้องรู้จักคบหาบัณฑิตคบหาผู้รู้หาครูบาอาจารย์ที่สอนสอดคล้องกับพระไตรปิฎกหาครูบาอาจารย์เข้าไปแล้วไปทำอะไรไปฟังธรรมะไปเรียนธรรมะฟังแล้วเรียนแล้วทำอะไรต่อพิจารณาใคร่ครวญสิ่งที่ได้ยินได้ฟังว่าจะแปลมาสู่การปฏิบัติได้อย่างไรนั่นคือโยนิโสมนสิการอย่างบางคนบางอาจารย์บางเราเข้าไปปุ๊บพูดออกมาเนี้ยเราถอยเลยนี่พูดไม่ตรงพูดขัดแย้งกับหลักเบื้องต้นของการปฏิบัติขัดกับเรื่องไตรลักษณ์ขัดกับเรื่องสติปัฏฐานขัดกับเรื่องขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ยฟังมันไม่ได้เรื่องหรอกว่าอย่างเราเข้าไปแล้วบอกทำอย่างนี้แล้วก็รับพลังไม่ต้องช่วยตัวเองมีคนช่วยไม่ตรงคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใครมันจะมาช่วยใครได้ถ้าแตะอย่างนี้แล้วก็บรรลุง่ายนะได้ดวงตาเห็นธรรมได้เห็นแสงได้อะไรพระพุทธเจ้าก็ทำไปแล้วล่ะถ้ามันดีจริงทำไมท่านไม่ทำเพราะมันไม่ดีจริงสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตัวเองก็อยากดีก็ทำกรรมฐานไปอยากชั่วก็ทำกรรมชั่วไปอะไรเงี้ยเนี่ยพอเราฟังนะเราจะแยกแยะได้อะไรถูกอะไรผิดหรือพระอรหันต์ตายไปแล้วนะกลับมาเกิดสร้างบารมีไปเป็นพระพุทธเจ้าอะไรนะมันเพี้ยนหนักๆนะเนี่ยเราฟังแล้วอย่างนี้ไม่เอาตัดทิ้งนะนี่ไม่ใช่วินยูชนแล้วนะไม่ควรเสวนาด้วยถอยออกมาถ้าฟังครูบาอาจารย์สอนท่านสอนให้เรามักน้อยสันโดษฝักใฝ่ในความสงบไม่คลุกคลีปรารภความเพียรสอนให้เรามีศีลมีสมาธิมีปัญญารู้วิธีถือศีลวิธีสร้างสมาธิวิธีสร้างปัญญาเนี่ยถ้าท่านสอนนะตัวสุดท้ายคือวิมุตติเกิดอริยมรรคอริยผลยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าท่านสอนอยู่ในแนวเนี้ยอย่างเนี้ยใช้ได้นะถ้าสอนออกนอกลู่นอกทางเห็นผีเห็นสางนะเห็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยมันก็มัวแต่หลงกับเจ้ากรรมนายเวรไม่เลิกเราก็มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะแยะไปหมดนะจะไปตามแก้ทั้งหมดเหรอมันก็ไม่ได้เรื่องหรอกไม่มีวันจบเพราะฉะนั้นเข้าใกล้บัณฑิตนะฟังธรรมภาษาบาลีท่านพระนะแบบเงี่ยโสดเงี่ยหูลงฟังธรรมทำไมต้องเงี่ยหูเพราะไม่มีไมโครโฟนต้องตั้งใจฟังฟังแล้วทำอะไรฟังแล้วใคร่ครวญมีโยนิโสมนสิการสิ่งที่สอนนั้นสอดคล้องกับหลักธรรมของพระพุทธเจ้าหรือว่าขัดแย้งถ้าขัดแย้งก็ไม่เอาถ้าเราพิจารณาใคร่ครวญแล้วรู้วิธีแล้วว่าจะปฏิบัติยังไงเราก็ลงมือปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมเนี่ยเส้นทางที่เราจะต้องเดินนะต้องคบมีครูบาอาจารย์ที่ดีนะสอนถูกต้องตามพระไตรปิฎกฟังที่ท่านสอนพิจารณาใคร่ครวญว่าสิ่งที่สอนนั้นนะ
มันเป็นทางเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นจริงหรือเปล่าหรือเป็นทางโง่งมงายนะต้องฟังให้ดีพอรู้วิธีแน่นอนแล้วลงมือทำเหมือนหลวงพ่อตอนเป็นโยมนะหลวงพ่อทำสมถะทำอยู่22 ปีแล้วไปต่อไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกนะอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกนะพระไตรปิฎกมีหลักปฏิบัติเยอะแยะไม่รู้จะปฏิบัติยังไงนี่วันหนึ่งได้ไปเจอหลวงปู่ดูลนี่แล้วเข้าใกล้บัณฑิตละได้เสวนากับบัณฑิตละท่านก็สอนบอกให้รู้ทันจิตตนเองถ้าได้จิตตัวเองก็จะเข้าใจธรรมะทั้งหมดอ่ะเรามาพิจารณาก็จริงนะถ้าจิตเราชั่วนะเราก็ชั่วถ้าจิตเราดีเราก็ดีนะว่าถ้าจิตเราเดินทางผิดเราก็ไปทางผิดถ้าจิตเราไปทางถูกเราก็ไปทางถูกจิตนี่เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธานในธรรมะทั้งหลายจริงๆนะท่านให้ดูจิตนะจับหลักถูกแล้วจับหัวหน้าก็หัวหน้าโจรนะจับตัวนี้ไหมเนี่ยพอเข้าไปหาบัณฑิตเข้าไปหาหลวงปู่ดูลนะท่านสอนแล้วเราก็มาพิจารณาใคร่ครวญแล้วลงมือทำปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็คือทำมันตลอดเวลาที่มีเวลาที่จะทำได้ดูจิตมันทำงานตลอดมันก็เข้าใจตามที่ท่านบอกได้โลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้ว่างๆไม่น่ายึดถือโลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้มีแต่ทุกข์แล้วเราก็จะเป็นชาวพุทธที่ดีนะถ้าเราภาวนามาอย่างเงี้ยแล้วเราจะกลายเป็นชาวพุทธที่ดีคุณสมบัติของชาวพุทธที่ดีนะมีศรัทธาแน่นแฟ้นในพระรัตนตรัยมีศีลไม่กล้าทำผิดศีลละอายใจตัวเองรู้จักแยกแยะว่าไหนสอดคล้องกฎแห่งกรรมอันไหนเป็นมงคลตื่นข่าวถ้าเป็นมงคลตื่นข่าวก็ไอ้โน้นดีไอ้นี่ดีก็เชื่อตามเข้าไปทำอย่างนี้แล้วดีก็เชื่อเขาอะไรหรือไปไหว้เทวดาไหว้รูปปั้นแล้วดีไหว้เรือนางตะเคียนแล้วดีอะไรเนี่ยเชื่อตามกันไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนี้ก็แห่กันไปอินเดียนะแห่ไปหาชื่ออะไรจำไม่ได้ตัวนู้นแสดงปาฏิหาริย์หยิบโลเล็กมาจากอากาศเนี่ยผลิตสินค้าปลอมเนี่ยหยิบมาจากอากาศนะโอ้ยแห่กันเข้าไปนะนับถือเอาเงินไปให้กันนะหรือตอนหลังนะที่เนปาลก็มีนะพระพุทธเจ้ามาเกิดนะพระพุทธเจ้าน้อยลิตเติ้ลบุดดาโอ้ยเนี่ยคนซึ่งมันไม่เป็นชาวพุทธที่แท้จริงมันเชื่อมงคลตื่นข่าวมันละเลยเรื่องกฎแห่งกรรมไปกฎแห่งกรรมใครทำใครได้นะไม่ใช่ใครมาช่วยใครได้นะนี่พอเราแยกแยะออกนะว่าอะไรนะอันไหนถูกอันไหนผิดแยกแยะได้เราก็จะสนับสนุนสิ่งที่ถูกเราไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดภาษาพระบอกว่าเราไม่ทำบุญอย่าเขตไม่ทำบุญนอกขอบเขตพระพุทธศาสนานะบุญนอกขอบเขตพระพุทธศาสนาก็คือเอาเงินไปให้พวกพ่อมดหมอผีซึ่งมันหลอกลวงโลกอะไรพวกนี้แล้วบอกได้บุญชาวพุทธไม่ทำการทำบุญนอกพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าห้ามทำบุญกับคนศาสนาอื่นนะอย่างสมมติว่ามุสลิมบ้านน้ำท่วมบ้านไฟไหม้อะไรเงี้ยชาวพุทธไปช่วยอันนั้นคือการทำบุญในศาสนาพุทธนะแยกให้ออกไม่ใช่ว่าห้ามทำบุญกับคนนอกศาสนาพุทธแต่ว่าอันไหนเป็นบุญซึ่งอยู่ในขอบเขตของชาวพุทธเราให้ชีวิตสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกอะไรเงี้ยก็อยู่ในขอบเขตพุทธศาสนาช่วยซ่อมวัดซ่อมพระพุทธรูปอะไรเงี้ยนะก็ยังดี
แต่หลังๆหลวงพ่อทำอยู่อย่างเดียวนะหลังๆเนี่ยบุญอันอื่นคนอื่นเขาทำเยอะแล้วส่วนมากหลวงพ่อไปทำบุญโรงพยาบาลนะทำบุญให้โรงพยาบาลของวัดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วหลังๆทำไปเยอะแล้วเบื่อแล้วพอทำอันนี้โปรเจกต์ใหม่มาอีกแล้วทำอันนี้อีกแล้วทำกันทั้งชีวิตไม่เลิกหรอกสร้างอะไรกันใหญ่โตนะทางวัดมีพระอยู่นิดเดียวเราสร้างใหญ่ๆดูแลก็ไม่ไหวแล้วเป็นภาระหรือทำวัดสร้างไปเรื่อยๆนะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนอะไรกันนะไม่ได้ภาวนาแล้วนะก็เลยหลังๆไม่ค่อยได้ทำให้กับตามวัดนะแล้วทำโรงพยาบาลเห็นชัดๆว่าคนได้ประโยชน์จริงอันนี้เป็นบุญในพระพุทธศาสนานะแล้วอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องทำชาวพุทธเราก็คือศึกษาพระธรรมวินัยให้ดีแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นไปกุศลอะไรยังไม่ทำก็ทำซะอกุศลอะไรยังไม่ละก็ละซะค่อยๆพัฒนาไปงั้นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธนะก็คือสิ่งที่เล่าให้ฟังนี่แหละแล้วเราจะได้ก้าวหน้าเราต้องมีศรัทธาในพระรัตนตรัยไม่ใช่ศรัทธาในพระสงฆ์องค์นั้นองค์นี้นะศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเราต้องมีศีลเราต้องไม่เป็นพวกมงคลตื่นข่าวไม่โง่งมงายเราเชื่อแต่เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมเราสนับสนุนกลุ่มที่ทำคุณงามความดีจริงๆไม่ได้ไปหนุนพวกต้มตุ๋นหลอกลวงเอาธรรมะไปขายนะต้มตุ๋นหลอกลวงนะธรรมะของพระพุทธเจ้าเอาไปค้าขายไม่ได้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ท่านให้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจของท่านเราเอาไปขายไม่ได้เนี่ยเราค่อยๆพัฒนานะสุดท้ายก็คือสะสมเรียนรู้ธรรมะนะให้ดีขึ้นศีลของเราต้องบริสุทธิ์มากขึ้นถ้าเป็นพระก็ต้องเรียนธรรมวินัยทั้งภาคปริยัติทั้งภาคปฏิบัติถึงจะสมกับความเป็นชาวพุทธที่แท้จริงวันนี้เทศให้ฟัง45 นาทีพอดีไปทำเอานะไปสังเกตตัวเองเอาเบอร์ 1รักษาศีล 5ทำในรูปแบบโดยสวดมนต์นั่งสมาธิหายใจเข้าพุทธออกโทรวมวันละ1 ชั่วโมงระหว่างวันถ้ามีเวลาจะฟังหลวงพ่อตอนนี้เริ่มรู้เท่าทันจิตไหลไปคิดรู้ทันจากเดิมที่คอยบังคับจิตรู้สึกจิตยังฟุ้งและมีความโลภที่จะอยากปฏิบัติให้ดีขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติค่ะถ้าอ่านกิเลสได้นะอ่านจิตอ่านกิเลสตัวเองได้ก็ปฏิบัติแล้วล่ะก็เรียนรู้มันไปกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดอะไรก็ไม่รู้จิตใจเราประณีตมากขึ้นมันก็เห็นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆแหละนะไปทำอีกนะอดทนไว้นะกว่าคนหนึ่งจะข้ามวัฏสงสารได้นะต้องต่อสู้นะอดทนไว้คนอ่อนแอเนี่ยไม่มีทางข้ามวัฏได้หรอกนะศีลเรารักษาไว้ให้ดีนะทุกวันทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันไว้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตเนี่ยคอยรู้ทันความเปลี่ยนแปลงไปนะเราก็จะก้าวหน้าจะเจริญรวดเร็วไม่ติดในธรรมที่ทำให้เนิ่นช้าลองไปดู Google ไปว่าทำอะไรธรรมะอะไรที่ทำให้เนิ่นช้านะขี้เกียจเล่ายาวเบอร์ 2ในรูปแบบเดินจงกรม15 นาทีและนั่งสมาธิ 30-45 นาทีทุกวันดูร่างกายที่นั่งอยู่หายใจในชีวิตประจำวันจะรู้สึกถึงร่างกายเมื่อเคลื่อนไหวหรือหยุดนิ่งบางครั้งจะเห็นจิตทำงานได้เองโดยบังคับไม่ได้เมื่อจิตออกไปดูสิ่งข้างนอกก็พยายามกลับมารู้สึกที่ร่างกายอยากทราบว่าการปฏิบัติเริ่มมาถูกทางหรือยังคะ
เริ่มมาถูกทางแล้วนะแต่เวลาจิตไปข้างนอกไม่ต้องไปดึงนะโยนมันทิ้งไปแล้วรู้สึกเอาใหม่ไม่ต้องไปดึงมันคืนมานะถ้าดึงแล้วแน่นจิตไม่ได้มีดวงเดียวจิตที่ออกไปดูอะไรต่ออะไรนะเป็นจิตหลงไปทางตาทางหูเรามีสติรู้ทันว่าจิตเราหลงไปแล้วขณะนั้นจิตหลงดับไปแล้วจิตรู้มันก็มาแทนแล้วไม่ต้องพยายามไปดึงอดีตกลับมาจิตที่หลงไปมันเป็นอดีตไปหมดแล้วใจมันยังวอกแวกเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นแบ่งเวลาทำความสงบให้จิตใจสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเป็นระยะบ้างนะไม่เดินปัญญาตลอดนะเดินปัญญาตลอดไม่ดีให้มันได้พักผ่อนให้มันผ่อนคลายแต่ไม่ให้ขี้เกียจนะดีตรงนี้ดีตัวนี้บังคับแล้วนะรู้สึกสบายชิวๆแต่ไม่เผลอเบอร์ 3เบอร์ 3ในรูปแบบสวดมนต์ดูกายเคลื่อนไหวชีวิตประจำวันมีสติดูจิตกระทบอารมณ์จิตเกิดดับทางอายตนะเห็นจิตทำงานได้เองหลงบ่อยเห็นกิเลสดับยกเว้นโทสะจิตมีความสุขเวลานึกถึงการทำทานถ้าคิดนานจะเกิดมานะอัตตาตั้งใจรักษาศีล 5แต่มักผิดข้อหนึ่งกับยุงเห็นเวทนากายใจแยกออกจากกันเห็นความอยากและจิตที่พุ่งออกไปแสวงหาความสุขขอแนวทางการปฏิบัติค่ะรู้ทันมันไปนะดีแล้วล่ะคอยรู้ทันตัวเองไว้มันจะค่อยๆพัฒนาไปศีลมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองอย่างเราจะตียุงสักตัวนะมันจะละอายใจยุงมันทำความผิดอะไรยุงมันเป็นมาลักทรัพย์มาดูดเลือดเรามาลักทรัพย์โทษลักทรัพย์ไม่ถึงประหารชีวิตหรอกนะเนรเทศมันก็พอแล้วในกุฏิหลวงพ่อนะมีแก้วอยู่ใบนะเวลายุงเวลาแมลงอะไรมันหลงเข้าไปเอาแก้วครอบเอากระดาษเสียบเอาไปปล่อยสงสารมันเพราะมันมาอยู่ข้างในกุฏิเดี๋ยวมันอดตายอย่าบังคับจิตเบอร์ 3บังคับจิตอยู่มากไปหน่อยมันจะแน่นๆนะเป็นธรรมดาไว้เบอร์ 2ตื่นสติอ่อนไปเบอร์ 2มันจะหลับเบอร์ 4เบอร์ 4ช่วงนี้รู้สึกจิตใจตัวเองเปิดกว้างรู้แล้วทิ้งสภาวะต่างๆได้มากขึ้นรู้สึกตัวได้เนืองๆสติเกิดไวขึ้นฟุ้งก็รู้บริกรรมต่อก็รู้บริกรรมก็ดับรู้สึกว่าคำบริกรรมเป็นความคิดกลับมารู้สึกตัวแป๊บเดียวก็ดับเป็นวงจรแบบนี้ขอหลวงพ่อชี้แนวทางต่อให้ด้วยค่ะจิตปกติเหมือนตอนนี้ไหมใช้พยักหน้าก็ได้เหมือนหรือไม่เหมือนเหมือนนะของหนูติดการทำจิตให้นิ่งๆยังติดอยู่นะรู้สึกไหมว่าจิตใจเราตอนนี้กับจิตใจตอนเด็กๆหรือจิตใจตอนที่ยังไม่ได้ภาวนาไม่เหมือนกันส่วนต่างอันนี้ก็คือความปรุงแต่งที่เราสร้างขึ้นมาเพราะเราคิดว่าเราจะปฏิบัติเรามีความอยากปฏิบัติเราก็เลยปรุงแต่งสภาวะทื่อๆตัวนี้ขึ้นมาให้รู้ทันว่านี่ก็คือความปรุงแต่งอย่างหนึ่งรู้ด้วยความเป็นกลางไม่ต้องเกลียดมันเห็นสภาวะที่เราแต่งขึ้นมาทื่อๆนะรู้ด้วยความเป็นกลางมันจะดับไปเองแหละจิตมันจะเดินต่อได้ถ้าเราน้อมจิตไปอยู่นิ่งๆตัวนี้มันจะไม่เดินต่อแล้ว
มันจะติดสมถะใจมันแน่นนิดหนึ่งรู้สึกไหมทำไมแน่นเพราะเราจงใจไปบังคับมันเรากลัวไม่ดีนะเรากลัวไม่ดีก็เลยไปบังคับมันแต่คนที่คุยกับหลวงพ่อทุกคนนะมันจะกลัวแล้วก็ไปเพ่งเหมือนกันหมดแล้วไม่ต้องตกใจนะเบอร์ 5เบอร์ 5จิตหลงแล้วรู้เหมือนจิตตื่นเมื่อกิเลสเกิดขึ้นจิตตามรู้กิเลสก็สลาย2 เดือนที่แล้วชีวิตมีปัญหาความทุกข์ผุดขึ้นตลอดทุกข์แล้วรู้ความทุกข์ไม่สลายแต่ก็ดูจิตต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้รู้สึกเข็ดกับความทุกข์ต่อมาคิดว่ากำลังสมาธิไม่พอจึงเพิ่มนั่งสมาธิให้มากขึ้นสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมครับถูกนะทำอีกทำถูกแต่อย่าไปแต่งจิตนะทำสมาธิทำกรรมฐานไปสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้ถ้าอยากสงบแล้วจะแน่นมันไม่ได้สมาธิจริงแล้วก็อย่าน้อมจิตให้เบลอจิตที่สงบมันไม่ได้เบลอนะมันรู้ชัดแต่มันก็ไม่ได้แกล้งรู้ชัดถ้าแกล้งรู้ชัดนะก็ใจก็กระด้างไปยิ้มหวานใช่เบอร์ 5เนี่ยเหรอท่ายิ้มจิตตรงนี้จำจิตตรงนี้นะจิตตรงนี้คือจิตธรรมดาของเรานะเราก็อยู่กับจิตที่ธรรมดานี่แหละแล้วพอกิเลสมันผ่านมาจิตมันก็จะเริ่มไม่ธรรมดานะพอกิเลสมันไปแล้วเราก็มาอยู่กับจิตธรรมดาแต่ถ้าเราไปทำจิตเราให้นิ่งๆผิดธรรมดาเนี่ยเราก็จะไม่เห็นของจริงอยู่อย่างเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่ต้องพยายามอยู่นะมันมาตรงนี้ก็รู้มันไปหลงในโลกของความปรุงแต่งก็รู้นะมันสบายกว่ากันรู้สึกไหมนะจิตที่เป็นกุศลมันเบามันอ่อนโยนนุ่มนวลนะมันไม่แข็งกระด้างนะลักษณะของจิตที่เป็นมหากุศลนะเบานุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวนะไม่ซึมไม่ทื่อไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งตรงนี้เบอร์ 5น้อมจิตเข้าไปที่นิ่งๆอีกแล้วรู้สึกไหมจิตมันไหลเข้าไปอีกแล้วรู้ทันไหมแล้วก็มันนึกถึงจิตที่ปกติของเราจิตที่ธรรมดาของเราปกตินั้นจิตมันประพัดสอนอยู่แล้วแต่มันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมาเราก็มีจิตที่ธรรมดานั่นแหละแล้วพอกิเลสมันมาเราก็จะเห็นนี่มาแล้วมันก็ไปนะแต่ถ้าเราไปแต่งจิตอย่างโน้นอย่างนี้นะจิตก็โดนกิเลสครอบเอาไว้ไปไหนไม่ได้อย่าน้อมจิตให้ซึมอย่างนั้นถอยออกมาอีกออกมาอย่างนี้ลองทำกรรมฐานที่เคลื่อนไหวไปนะกระดุกกระดิกนะทำงานบ้านอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยกวาดบ้านถูบ้านรดต้นไม้ล้างรถอะไรเงี้ยอาบน้ำให้หมาให้แมวอะไรเงี้ยทำงานเราเห็นรูปมันทำงานรูปมันเคลื่อนไหวไปนะดีกว่าไปนั่งแล้วก็น้อมจิตเข้าไปล็อกเงี้ยนะไม่ดีโมหะเข้ามาเบอร์ 6นั่งสมาธิสลับกับเดินจงกรมใช้พุทโธเป็นเครื่องอยู่ดูผัสสะที่มากระทบแบบที่ไม่มีตัวเรารู้แบบสักแต่ว่ารู้การดูกายจะดูตั้งแต่ศีรษะไล่ลงถึงเท้าเห็นเป็นโครงกระดูกฝึกดูกายดูเวทนาดูการเกิดขึ้นและดับไปของรูปและนามดูถูกต้องหรือยังคะตอนนี้จิตเป็นยังไงเบอร์ 6ดูออกไหมเราแต่งจิตอยู่รู้สึกไหมเราไปทำจิตให้มันนิ่งๆเงียบๆ
ถอยขึ้นมาสิลืมตาขึ้นมายิ้มหวานเหมือนมีหนุ่มๆมาชมเราก็สวยเหมือนนางงามอะไรเงี้ยทำความรู้สึกใจเราจะต้องไม่ไปมุดลงไปซึมๆอยู่นะมันจะไม่เดินปัญญาจริงที่ฝึกอยู่ดีนะแต่ว่ามันยังเคยชินที่จะน้อมให้นิ่งอ่ะน้อมให้สงบไอ้ตรงที่น้อมเข้าหาความสงบตรงนั้นแหละไม่ถูกทำกรรมฐานไปแล้วจิตสงบเองอันนั้นถูกถ้าน้อมเข้าหาความสงบส่วนใหญ่มันจะมีโมหะแทรกซึมๆไปแต่ถ้ามันรวมลงไปเองนะมันจะรู้ตื่นขึ้นมาสว่างไสวตรงนี้ก็ยังแต่งอยู่นะอย่าแต่งจิตนะอย่าแต่งจิตให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิตอย่าปรุงแต่งจิตซะเองที่ทำอยู่ดีนะไปทำต่อมีปรับนิดหน่อยเบอร์7ใช้ได้เลยนะเบอร์7ปฏิบัติในรูปแบบเช้าค่ำในชีวิตประจำวันเจริญสติรู้สึกกายใจเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายใจเนืองเวลาทำในรูปแบบจะคอยดูเวลาที่จิตหลงไปเรื่อยๆที่ทำมาถูกทางไหมครับถูกนะทำอีกทำถูกแล้วเบอร์8นั่งสมาธิทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงแป๊บหนึ่งเบอร์7ตรงนี้น้อมจิตลงไปแล้วนะอย่าน้อมลงไปแล้วเดี๋ยวเคยตัวพอเริ่มภาวนาก็น้อมมีความสุขนะให้รู้ทันนี่ก็คือความปรุงแต่งอีกชนิดหนึ่งนะเบอร์8นั่งสมาธิทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงยึดศีล5เป็นสรณะโลกสวยติดสุขพอเจอทุกข์เลยเริ่มจริงจังกลับมาปฏิบัติธรรมอย่างตั้งใจพอยิ่งปฏิบัติยิ่งรู้สึกแปลกแยกกับโลกมากขึ้นที่ปฏิบัติอยู่ตอนนี้ถูกต้องหรือยังคะใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้นะรู้สึกว่าโลกวุ่นวายภาวนาเรื่อยๆเราจะรู้โลกมันก็เป็นโลกนะไอ้ที่วุ่นวายคือจิตของเราเองจิตที่ไม่เป็นกลางรู้สึกไหมจิตเราไม่เป็นกลางนะให้คอยรู้ทันจิตที่ไม่เป็นกลางนะถ้าเราภาวนาแล้วเรารู้สึกเราอยู่กับโลกยากเนี่ยภาวนาผิดแน่นอนถ้าภาวนาแล้วเราเห็นโลกวุ่นวายที่จริงโลกมันก็เป็นอย่างเนี้ยจิตเราต่างหากที่ไปวุ่นวายกับมันเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าเราฝึกดีแล้วนะเราอยู่ตรงไหนเราก็มีความสงบอยู่ได้ท่ามกลางความวุ่นวายนะใจเราก็สบายคนอื่นเขาบ้ากันไปเรื่องของเขาใจเราก็สบายอยู่งั้นค่อยๆทำนะมาได้ดีแล้วเบอร์1เพ่งแรงไปหลงนะตรงเนี้ยนะอย่าให้มันทื่อๆไปเบอร์5อย่าน้อมเข้าไปนะมันเหมือนคนติดยาน้อมซึมลงไปเบอร์7ดูออกนอกไปแล้วเชิญวันนี้เท่านี้นะ